วัสดีครับผมตัวเราคมสึกับคมสึกันดั้มชาแนลครับวันนี้กันพลาบ้านของเรานำท่านผู้ชมมารีวิวกับกันพลากล่องใหญ่อีกกล่องหนึ่งหลังจากที่ไม่ได้รีวิวกล่องใหญ่แบบนี้มานานแล้วตั้งแต่ตอนกล่องของ Stripe Freedom วันนี้กล่องที่จะนำมารีวิวก็คือตัวนี้ครับนี่เป็น New Gundam RX 93อันเดนนี่ใหญ่มากบังหน้ามิดเลยนี่ครับเป็น MG นี่เห็นว่าเป็นเวอร์คาด้วยคาโตกิฮัจิเมะคาโตกิก็เป็นตัวของ New Gundam RX 93เขียนว่า Amuro Race Customized Mobile Suit for New Type นี่ดูกล่องแล้วมันดูละโอ้อลังการน่าตื่นเต้นจริงแต่ว่าก่อนอื่นต้องขอบคุณนี่ก่อนเลยครับคุณคมเจ้าของร้านกันพลาจากอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาที่ให้อภิธนการเป็นพิเศษกับคมสึกันดั้มตัวร้านเนี่ยเขาใช้ชื่อทางการค้าเป็นคมส่วนเจ้าของร้านจะบอกว่าใจดีมากแล้วก็สปอร์ตมากเซียนเดียวคุยไม่ค่อยรู้เรื่องพูดเล่นนะครับเดี๋ยวเจ้าของร้านดูก็คอมเมนต์ด่ามาได้นะครับผมชอบเอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวของข้างในกันดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้างผมเองนี่ไม่เคยมีกันดั้มที่เป็นเวอร์ชั่นที่มีโคตติ้งอะไรเลยคือบนพลาสติกนี่เป็นพลาสติกเพียวๆไม่เคยมีแบบไอ้ไทเทเนียมฟินิชหรือว่าอาจจะเป็นตัวสีโครมอะไรต่างๆก็ตามอันนี้สำคัญก็จะเป็นเวอร์คาของผมกล่องแรกด้วยมันก็ตื่นเต้นเลยเนาะเปิดดูหน่อยสิแผงนี่ก็ MG อะครับแผงต้องเยอะไว้ก่อนเพราะว่าตัวรายละเอียดแล้วก็กลไกข้างในค่อนข้างเยอะแต่ว่าที่ผมดูแล้วมันที่แรกเลยนะสวยดีก็คือเป็นตัวของสีทองแต่มันไม่ใช่เป็นสีทองแบบทองเข้มอะมันเป็นทองอ่อนทองแบบทองของเหล็กอะครับว้าวตัวของโคตติ้งที่เขาเคลือบไปบนพลาสติกนี่เขาว่าเป็นไทเทเนียมมันทำให้ดูแล้วมันก็แวววาวดีเนาะตัวสีขาวนี่พอมามีเคลือบขึ้นแบบนี้เขาก็เป็นพลาสติกแล้วมันดูหนามันดูแข็งๆดีเนาะแววด้วยแต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่าแบบนี้ก็นึกถึงในตอนที่เราทำการตัดพาร์ทจากตัวรันเนอร์ครับมันน่าจะต้องระวังหน่อยเพราะว่าเกิดเราตัดพลาดตัดไปโดนตัวของตัวเคลือบตัวโค้ดเนี่ยผมว่าต้องซ่อมลำบากเนาะแล้วเวลาเราตัดแล้วมันเหลือตอของเกลเราจะขัดออกเนี่ยเกิดทำให้ตัวเคลือบหลุดนี่มันจะซ่อมยังไงอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะแล้วอีกอย่างมันจะต้องตัดเส้นหรือเปล่าเรื่องของเรื่องเพราะว่าผมไม่เคยตัดเส้นบนตัวโค้ดใดๆเลยดังนั้นเราไม่รู้ว่าปากกามันจะตัดเส้นได้ไหมเนาะหรือเขาไม่ตัดกันโอ้สีแดงสวยเลยครับนี่สีแดงนี่แบบแวววาวมากสีแดงว่าสวยแล้วผมว่าสีดำเนี่ยตัวสีดำนี่ยิ่งสวยกว่าอีกตัวสีดำเนี่ยนอกจากเรามีตัวของโค้ดไว้แล้วเนี่ยผมดูตัวตามร่องนะครับ ตามร่องของ
รอยที่เขาเรียกว่าเป็นเส้นของการพรางนะครับมันชัดมากเลยสีดำเนี่ยมันคล้ายๆกับเราใช้ปากกาตัดเส้นสีโครมครับเพราะสวยอ๋อผมว่าอย่างนี้เข้าใจละคือไม่ใช่ผมเข้าใจผมเขาคิดเองนะผมตัดสินใจแล้วว่าผมจะไม่ทำลายจะไม่ตัดเส้นละเพราะว่าตรงมันสวยมากจริงถึงไม่ตัดมันก็สวยอะครับจะเป็นแผงของตัวโครงข้างในเนาะนี่น่าจะเป็นชิ้นส่วนที่เขาเรียกว่า PC เป็นตัวยึดนะยึดจอยต่างๆแล้วก็นี่ไงมีตัว Action Base หรือที่เขาเรียกว่า Display Stand ต่อไปก็จะเป็นส่วนของมีส่วนสีเขียวๆด้วยเดี๋ยวค่อยมาดูว่ามันคืออะไรสีเขียวดีคอลจะเป็นดีคอลน้ำเป็นฟอยล์สติ๊กเกอร์แล้วก็จะมีอันนึงผมไม่แน่ใจน่าจะเป็นตัวดีคอลขูดครับตัวดีคอลนี่เป็นฐานเดี๋ยวละต้องโอ้ยทั่วหัวเลยละแล้วข้างสุดท้ายข้างใต้ก็คือเป็นคู่มือโมบิลสูตร RX93 New Gundam Berka เป็นไทเทเนียมฟินิชคู่มือนี่หนาเหมือนกันนะแล้วก็ข้างในนี่เป็นภาษาญี่ปุ่นของผมเป็นภาษาญี่ปุ่นเลยไม่รู้มีเวอร์ชันอื่นหรือเปล่านะ แต่ว่าอันนี้เป็นภาษาญี่ปุ่นก็ดูแล้วมันอลังการดีเนาะหลายหน้าเดี๋ยวงั้นเรามาดูรายละเอียดในตัวของคู่มือเลยดีกว่าเพราะว่าดูแล้วว่ารายละเอียดมันเยอะกว่า MG ที่ผมเคยต่อมามาดูดีกว่าครับนี่ก็เป็นคู่มือของ New Gundam RX93 ค่อนข้างจะสีสันสวยงามเลยแล้วก็ตัวเล่มนี่มีหลายหน้าทีเดียวเรามาดูหน้าแรกก่อนละกันคู่หน้าแรกก็จะเห็นว่ามีรายละเอียดทางด้านซ้ายเนี่ยค่อนข้างจะเยอะเลยแต่เป็นภาษาญี่ปุ่นทั้งนั้นเลยผมก็เลยต้องลองพยายามแกะดูว่ามันหมายถึงอะไรอันแรกก็คืออันนี้เลยจุดนี้นะครับตัวสำคัญเลยมันจะบอกว่ามีการเปลี่ยนโหมดได้จาก normal mode เป็น activate mode โดยที่โหมดตัวนี้เนี่ยจะมีการเคลื่อนของชิ้นส่วนต่างๆอย่างเช่นสีเขียวก็หมายถึงส่วนที่เมื่อทำลายactivateหมดแล้วก็ดึงออกจากตัวกันพาไปเลยส่วนสีฟ้าคือส่วนที่เราสามารถขยับเลื่อนออกเลื่อนเข้าสไลด์ได้แล้วก็ส่วนสีม่วงนี่ก็คือเป็นส่วนที่จะโผล่มากรณีที่โหมดทำการเปลี่ยนแปลงโหมดแล้วอย่างเช่นสีฟ้าขยับใช่ไหมครับสีฟ้าขยับสีฟ้าเลื่อนขึ้นเลื่อนลงเนี่ยก็จะโผล่ตัวที่เป็นสีม่วงออกมาทำให้เห็นชัดเจนเลยว่าระหว่างโหมดธรรมดากับ Activate โหมดเนี่ยรูปร่างของตัวNew Gundamจะเปลี่ยนไปในส่วนของแผงข้างหลังเหมือนกันก็จะมีการยกขึ้นตัวคลีปที่อยู่ตรงน่องก็เปิดออกได้ก็จะเป็นไปตามรูปของคู่มือที่เป็นสีเนี่ยครับก็เห็นชัดเลยว่าอันนี้คือเป็น normal mode ตอนนี้เปลี่ยนโหมดแล้วจะเป็นลักษณะแบบนี้ส่วนที่เป็นร่องที่ขยับได้เนี่ยก็จะเปิดออกจะเห็นเป็นเหมือนเป็นพลาสติกใสสีเขียวนะครับตามร่องครับเลยแล้วก็เท้าปลายฝ่าเท้าทั้งปลายแล้วก็ส้นเท้าเนี่ยก็จะมีเป็นเหมือนกรงเล็บยื่นออกมาเป็นลักษณะของจิกออกมาได้การเปลี่ยนแปลงนี่ค่อนข้างจะมีหลายจุดเลยตามคู่มือที่บอกมาเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในแต่ละหน้ากันเลยคร่าวๆดูว่ามีอะไรบ้าง
จะมีบอกการต่อแต่ละพาร์ทพอดูขั้นตอนแต่ละพาร์ทแล้วเนี่ยอย่างเช่น body เนี่ยดูแล้วมีหลายขั้นตอนเลยกว่าจะถึง completion 1/10ก็คิดว่าน่าจะใช้เวลาพอสมควรเดี๋ยวเราเปิดไปคร่าวๆเลยดูว่ามีอะไรบ้างแล้วมีกี่หน้าเนาะทั้งในส่วนของโครงส่วนชิ้นส่วนละเอียดเล็กน้อยอยู่ย่อยเนี่ยเยอะมากก็อาวุธก็มีเป็น beam rifle เป็นตัวบาซูก้า New Hyper Bazooka Shield แล้วก็ beam saber อันนี้เป็น fin funnel นี่แหละที่จะบอกว่าคอนเฟิร์มว่ามันเป็น transformation system จริงด้วยก็คือเปลี่ยนส่วนของ body ได้ตัวของ waist ตัวของเอวมีการดึงเข้าไม่ใช่สิมีการดึงออกส่วนคอแขนและขามีการขยับเข้ามีการเปลี่ยนแปลงตัวของคลีปที่ตัวของน่องตัวอาจจะใช้งานไม่น้อยในกรณีที่เราเปลี่ยนจาก normal mode เป็น transformation mode เป็น activate mode นี่ decal ผมชอบเลยชัดเจนดีเพราะว่าดูแล้วไม่ค่อยตาลายเท่าไหร่เนาะก็ตัวสัญลักษณ์ตัวเลขที่คอนัมเบอร์นี่น่าจะชัดเจนเพราะว่าเป็นพื้นสีน้ำเงินน่าจะช่วยในการติดง่ายขึ้นส่วนคู่มือก็มีเท่านี้แหละครับค่อนข้างจะงามเลยครับรีวิวเรื่องของการเปิดกล่อง MG New Gundam RX93 Titan Finish เวอร์คาของผมนี่ก็ถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่หมดนะครับในคลิปต่อไปผมจะนำเจ้า New Gundam นี่แหละมาพูดคุยกันอีกไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการประกอบนำตัวของจุดขยับและชิ้นส่วนต่างๆมาพูดคุยกันรวมไปถึงเรื่องของ transformation ดูว่าจะเปลี่ยนจากตัว normal mode เป็น activate mode แล้วเนี่ยรูปร่างจะเป็นยังไงบ้างครับโปรดติดตามได้นะครับผม subscribe กดกระดิ่ง ring bell ผมโตโร่คงสึสวัสดีครับ